ลับมาเจอกันในช่วงของภาคบ่ายนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าวันนี้เรามีสัมภาษณ์สดนะคะมีนัดกับ2 หนุ่มหล่อจากวิธีเดอะสตาร์นะคะแล้วก็ตอนนี้ทั้งหนุ่มดิวแล้วก็หนุ่มรุดเดอะสตาร์อยู่ด้วยกันกับเราที่ Glaze FM 107.5 กันด้วยนะคะสวัสดี2 หนุ่มค่ะสวัสดีครับขอสวัสดีนะคะรู้สึกว่าพอท้องอิ่มก็เริ่มเสียงอ่อยๆใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็อิ่มท้องกันมาเรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยใช่ไหมเป็นไงคะเดินทางเห็นบอกว่ายิงตรงดิ่งมาจากโน้นเลยโคราชใช่แล้วครับก็สักพักหนึ่งนะครับพวกเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่าระหว่างทางหลับอย่างเดียวเลยหลับอย่างเดียวเลยผมจะหลับครับถ่ายรูปเล่นครับก็เลยได้วิวมาเยอะแยะเลยครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาอีสานอีสานไม่ใช่ครั้งแรกครับแต่ที่สารคามผมครั้งแรกเลยรู้ล่ะคะไม่ใช่ครั้งแรกครับแสดงว่าเคยมาละการจ้างเขาก่อนแต่ว่ายังไม่เคยมาโปรโมทชีวิตใช่ไหมคะนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยเปิดซิงที่ Glaze FM ยินดีต้อนรับนะคะพูดถึงการเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นบอกวันนี้มีจุดประสงค์ที่มาก็คือมาเชิญชวนให้กับหลายๆคนที่สนใจเข้าโครงการ The Star 6 ครั้งต่อไปให้พูดถึงโครงการนี้หน่อยซีซั่นต่อไปเราเล่าให้ฟังก่อนนะเดี๋ยวตอนท้ายรายการเนี่ยเราจะมีการถูกต้องถามคำถามเสื้อนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคำตอบที่อยู่ในนี้แหละใช่แล้วไปนะฮะแสดงก็พูดไปก่อนเลยจะได้รู้ว่าคำตอบเป็นยังไงเราเต็มใจแจกเต็มที่เลยค่ะก็ The Star 6 นะครับจะมาสมัครที่ภาคอีสานแล้วนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวัน21นะคะ21 พฤศจิกายน 2552 นี้ครับที่ไหนเอ่ยที่โรงแรมเจริญธานี Princess ครับที่จังหวัดขอนแก่นนะคะต้องกำหนดอายุไหมอะไรยังไงใช่กำหนดครับผมก็ประมาณสักอายุ15 ถึง 28 ปีถึง28นะคะพี่คาร์ลหมดสิทธิ์นะคะพี่คาร์ลหมดสิทธิ์แล้วของหม่ำเต็มหัวแล้วกะอยู่กะว่าจะไปนะคะแล้วคุณสมบัติอย่างอื่นๆล่ะจริงๆแล้วก็เป็นคนไทยนะฮะใช่ครับมีใจรักในการร้องเพลงมีตอนที่ไปสมัครเนี่ยต้องมีบัตรประชาชนด้วยแสดงบัตรต้องมาสมัครเองกับบัตรประชาชนตัวจริงด้วยฝากเพื่อนมาสมัครไม่ได้ให้พ่อสมัครให้ไม่ได้จำเป็นไหมว่าต้องบอกหล่อเหมือนรุ่นหล่อเหมือนดิวอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นไหมไม่นะผมคิดว่ามันอยู่ที่โดยรวมมากกว่าค่ะเพราะว่าแสดงว่าก็คือต้องร้องเพลงเก่งนี่แหละใช่เราได้ความสามารถนะเรื่องของการเอนเตอร์เทนนะครับส่วนเรื่องหน้าตามันก็อาจจะมีผลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งมากกว่าโดยรวมแล้วการเอาเป็นแบบกลมแสดงว่าตอนนี้ใครที่กำลังเล็งๆไว้อยู่ว่าจะหล่อเหมือนพี่รุ่นพี่ดิวนี่ก็ต้องดูกันอีกทีใช่ไหมเดี๋ยวบอกว่าขอนแก่นเปิดรับวันเสาร์นี้ใช่ไหมคะแล้วภาคอื่นล่ะคะภาคอื่นจริงๆแล้วเนี่ยภาคกลางกับไปมาแล้วภาคกลางกับภาคใต้มาแล้วพอขอนแก่นเสร็จปุ๊บก็เหลือภาคสุดท้ายคือภาคเหนือครับเหนือก็วันที่18ค่ะในแต่ละที่เขารับอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จำกัดใช่ไหมว่าต้องเป็นเขตพื้นที่จังหวัดไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นก็คือสมมติว่าเราอาจจะสมัครภาคนี้เราพลาดไปแล้วพลาดไปแล้วที่จะเดินทางไปสมัครอีกได้แก้ตัวอีกภาคหนึ่งได้เลยใช่ไหมไป4 ภาคเลยก็ได้อย่างของรุ่นล่ะตอนที่สมัครครับผมคือตอนนั้นก็คัดอยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหมคะคัดที่เดียวเลยใช่ป่ะทั้งหมดที่เดียวก็ผ่านเลยเรียบร้อยก็บังเอิญก็ถือว่าความสามารถด้วยแหละถามก่อนตอนที่คัดเนี่ยเขาเรียกอะไรเป็นการคัดด้วยเสียงเพลงใช่ไหมคัดด้วยเพลงรอบแรกเนี่ยก็คือเริ่มด้วยการร้องเพลงก่อนใช่เขาจะให้เวลาเราร้องเพลงประมาณสัก30 วินาทีให้เราไปร้องอะไรก็ได้หรือจะทำอะไรก็ทำไปเลยถ้าเขาสนใจเดี๋ยวเขาก็จะเรียกต่อไปเองนะครับเขาเหมือนกับว่าเขาจะว่ามีเวลาให้น้อยมากครับคุณต้องเอาสิ่งที่คิดว่าเราสามารถจะพรีเซนต์ตัวเองให้ได้อยากโชว์อะไรตอนนั้นก็ทำให้เต็มที่ตอนนั้นเลยอยากเต้นก็เต้นได้ใช่ไหมอยากร้องก็ร้องเลยเป็น30 วิแห่งชีวิตก็หมายถึงว่า30 วินี่คุณใช้เวลาให้มันคุ้มค่าอยากโชว์อะไรให้มันเต็มที่ก็โชว์ไปเลยใช่เลยครับอย่างของดิวล่ะคะตอนนั้นคัดอยู่ที่ภาคเหนือเลยให้อีสานเหรอใช่ครับเหรอคะแล้วดิวจริงๆดิวเป็นคนที่ไหนเอ่ยเป็นคนชลบุรีครับค่ะทำไมถึงมาคัดที่ภาคอีสานเพื่อนผมอยู่อีสานแล้วเพื่อนเขาก็ชวนมาเพราะว่าตอนนั้นการสมัครไปแล้วเพื่อนครับสาวใช่ไหมเพื่อนครับค่ะเคยดูนะครับเพื่อนครับแหมแฟนคลับเขารู้ค่ะแล้วผมก็เพื่อนก็ชวนมาที่อีสานพอดีเพราะว่าตอนนั้นที่ผมแข่งเนี่ยภาคกลางเขาแข่งไปแล้วแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็มีโอกาสภาคอีสานก็เลยโอเคมาภาคอีสานแล้วก็ผ่านเลยอีสานปุ๊บแหมนี่ก็เป็น2 หนุ่มจากอีสานนะใครจะรู้ว่ามาคัดที่ภาคอีสานแล้วอาจจะติดก็ได้เหมือนกันแม่ผมเป็นคนอีสานด้วยจริงแต่ละแสดงว่ามีเชื้ออีสานเนี่ยค่ะมีหน้าถ้างั้นก็แซวได้เลยมุกนี้ถ้าดิวไม่ตัดผมก่อนนี่ตามหาพี่ชายได้เลยน้องดิวใช่ไหมน้องดิวตรงพี่ดู
อ๋อ แล้วพี่ใหญ่รู้ไหมเป็นใครวิทย์ไทยเปิดโอ้ยเอาซะขนาดนั้นต่อนะคะพูดถึงกิจกรรมของ The Star Season 6ในต่อไปนะคะ ครับ อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงบ้างเนี่ย จริงๆแล้วไม่ยากครับ ค่ะ ก็คือเราก็ไม่ต้องเตรียมอะไรมากเนาะ ใช่ คือผมว่าให้เลือกเพลงที่แบบสามารถแสดงความตัวตัวเองได้มากที่สุดครับแล้วก็พยายามมาด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็เป็นตัวเองนั่นแหละ ใช่ไหม เพราะว่าเวลามัน30 วิมันน้อยจริง ถูกต้อง อืม คือถ้า30 วินี่แรกที่เราไม่ได้คือเราก็ไปเลยอะครับ ถามก่อนว่าตอนนั้นตอนที่เราแสดงเนี่ยกดดันไหม มันแน่นอนอยู่แล้วฮะผมว่าเป็นใครก็ไม่ชอบกดดันบทนะ แล้วเรามีวิธีการ ที่แบบว่าเคยถ่ายเวทีประกวดมาเยอะก็ยังแบบ ค่ะ ใช่ไหม กดดันคือแบบว่าเหมือนกับเราต้องมาทำอะไรต่อหน้าคนที่เขาเพ่งดูเราอย่างตั้งใจจริงๆนะครับ อย่างถ้าพี่มองผมแบบว่าหลายๆคนมองผมเป็นตาเดียวกันแล้วแบบว่าเหมือนกับดูซิว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกดดันแน่ผมเชื่อว่าโมเมนต์นี้ทุกคนต้องมี ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเตรียมพร้อมให้ดี แล้วก็เตรียมแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าควบคุมอารมณ์ควบคุมสติอะไรให้ได้ใช่ไหมนะคะหลังจากที่พูดถึงโครงการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้มีอัลบั้มล่าสุดของ The Star ด้วย ใช่แล้ว นั่นคือ Star Voice ถูกต้อง ให้พูดถึงอัลบั้มชุดนี้หน่อย จริงๆเขาบอกมีทั้งหมด7คนใช่ไหมคะ ใช่แล้ว แต่วันนี้มาแค่2คน วันนี้เราเป็นตัวแทน ตัวแทนค่ะ น้องๆนะครับพี่ๆนะฮะก็ในอัลบั้มนี้นะครับก็มีทั้งหมด7คนนะครับมีน้องดิวนะครับมีรุ่นนะครับแล้วก็มีน้องแกรนสิงโต กิ้ง มีกิ่งลุกๆแล้วก็มียา ซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่ามีผลงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็นำซิงเกิลของแต่ละคนมารวมกัน ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่นะครับเพลงเก่าหรือว่าเพลงคัฟเวอร์ใหม่นะหรือว่าเพลงละครมีหมดเลยนะครับ10 เพลงนะครับค่าราคาพิเศษ ราคาพิเศษมาก ตอนนี้ก็วางแผงเรียบร้อยแล้วด้วย สนใจก็หาซื้อเรียบร้อย คาราโอเกะก็วางแผนแล้ว วางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็สามารถหาโหลดหาอะไรได้เลยเหมือนกัน ก็จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการโหลดนะครับเราก็มีวิธีการโหลดแบบง่ายๆให้ ค่ะ โดยที่อาจจะไม่ต้องไปเปิดเน็ตไม่ต้องวุ่นวายนะ เลขสวยด้วย ทำยังไงทำยังไง ดอกจัน123ครับ ค่ะ กดดอกจัน123แล้วโทรออกครับ แล้วก็จะมีรหัสให้กดต่ออย่างที่ผมไม่รู้รหัสอะไรครับ 0020 นั่นคือรักเดียวใจเดียวใช่ไหม ก็คือจริงๆไม่ใช่ครับจริงๆแล้วก็คือว่ามันเป็นรหัส ศิลปินแต่ละคน ศิลปินเลยค่ะ เข้าไปปั๊บเนี่ยก็จะมีเพลงตั้งแต่หมดตัวแก้ตัว ชอบศิลปินคนนี้ไล่มาเลยอยากจะฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะลำบากนิดนึงถ้าสมมติว่าจะเป็นกฎของพวกพิเศษอะไรเงี้ยครับเยี่ยม ใช่ เพราะมันเยอะมากใช่ไหม เบิร์ดอย่างเงี้ยโอ้โหยาวเป็น100 เพลงเลย ค่ะ ใช่ก็ต้องดิวรหัสอะไรครับ ของผมรหัส0132ครับ ชอบยิวก็0132ชอบพูดก็ 0020ครับแต่ว่าประเด็นของผมเนี่ยคือว่าในอัลบั้มนี้เนี่ยมันเป็น7 คน ค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็มีรหัสไม่เหมือนกัน แต่ถ้าอยาก การที่จะโหลดเพลงทั้งอัลบั้มเนี่ยมันคงยากนะครับเราก็มีวิธีการพิเศษครับ ถ้าอยากโหลดทั้งอัลบั้มเลยก็มีรหัสประจำอัลบั้มเหมือนกันครับผมรหัส2899ครับ 2899นี่คือเป็นรหัสของอัลบั้มทั้งชุดของ Star Voice เลยนะคะ แล้วก็มีพิเศษนะครับ ถูกต้อง น้องๆพี่ๆหลายๆคนที่ชอบความคุ้มนะฮะก็คือเรามีบริการสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนนะครับซึ่ง แกรมมี่ได้หมดเลย ต้องทำยังไง ต้องบอกว่าอะไรขึ้นต้องบอกว่าราคาพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆว่าเดือนละ20 บาทเนี่ยคือเอาเงินไปซื้อขนมถูกกว่า คุ้มมาก เพราะว่านี้เราได้ฟังทั้งชุดเลยคุ้มกว่าเยอะ20 บาทนี่บอกว่าสมัครปั๊บเนี่ยเราสามารถที่จะโหลดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลิงโคนนะครับ MV จะเอาของใครขุดมาได้หมดเลยทั้งเก่าและใหม่ใช่ไหม นะครับแล้วก็วิธีการสมัครไม่ยากครับก็แค่กดดอกจัน1239แล้วก็โทร นั่นเองวิธีการดาวน์โหลดเพลงที่อยากจะได้เสียงเราสายใช่ไหม 3ระบบหลักด้วยกันนั่นคือ AIS D-Tag แล้วก็ True Move ครับ ค่ะก็หามาฟังกันซะถ้าเกิดใครที่สนใจเนาะพูดถึงเพลงในอัลบั้มนี้ก่อนนะคะพูดกับรุทก่อนละกันเพลงรักเดียวใจเดียวรู้สึกว่าเพลงนี้แรงมากๆเลย อาจจะด้วยเพลงที่ตั้งแต่เวอร์ชันของ